วันหยุดนี้อย่ารอช้าแพ็คกระเป๋ามาเปลี่ยนวันธรรมดาให้กลายเป็นสวรรค์ส่วนตัวที่ซานมารีนาโฮเทลกันนะคะ ถ้าอยากมีความวุ่นวายมาให้รางวัลตัวเองในบรรยากาศส่วนตัวแบบลักชัวรี่ต้องห้องจากคูซี่พรีเมียร์รูมเลยค่ะ ห้องพักสวยสิ่งอำนวยความสะดวกครบและโรแมนติกมากเหมาะกับการชวนคนรักมาเติมความหวานหรือมาพักผ่อนฮีนใจในวันหยุดนี้สุดๆดีไซน์โมเดิร์นโปร่งสบาย 2 ห้องน้ำแยกโซนชัดเจนสะอาดสะอ้านมาพร้อมฝักบัวเรนชาวเวอร์ที่สุดของความฟินคืออ่างจากุชิระบบนวดตัวขนาดใหญ่สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันสมาร์ททีวีหน้าจอใหญ่โซฟานั่งเล่น